ฉันชื่อทองดีฉันเป็นเด็กกำพร้าเพราะฉันจนใครๆเลยเรียกฉันว่าอีทองดีแต่ถ้าเรื่องผู้ชายฉันก็มีความฝันเหมือนผู้หญิงทุกคนฉันอยากแต่งงานอ่ะฉันอยากแต่งตัวสวยๆแบบนั้นเราทำให้ทองดีได้มากกว่าที่ทองดีฝันอีกนะฉันผิดเหรอที่ฉันเชื่อคนง่ายใช่ฉันอาจจะโง่แต่ฉันก็สวยนะฉันต้องอยู่ที่นี่อยู่กับฉันห้ามไปได้ที่ไหนอีกบอกให้มึงขังกูก็ห้ามกูเป็นดาราไม่ได้หรอกทองดีไอ้สัตว์คนอย่างฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้แม่ต้องแลกกับการนอนกับผู้ชายที่ฉันไม่ชอบฉันก็ไม่แคร์ไม่ต้องกลัวระดับเสียบุญอย่าว่าแค่อยากเป็นดาราสุดตาเสียก็จะได้เสียจะสัญญากับทองดีแล้วนะคะและในที่สุดฉันก็ได้เจอกับผู้ชายที่เป็นรักแรกของฉันแต่เขาดูถูกฉันเพราะฉันซื้อได้ด้วยเงินทำไมคุณไม่ทำกับทองดีแบบนี้คะทองดีเป็นเมียของคุณนะที่ฉันนอนกับเธอเนี่ยฉันไม่ได้เห็นว่าเธอเป็นเมียเธอมันก็แค่ผู้หญิงขายตัวหัดเตรียมตัวซะบ้างสิคุณมิตรแต่สำหรับฉันถ้าเป็นเรื่องผู้ชายฉันพร้อมนับหนึ่งใหม่ได้เสมอแม่ควรจะไม่รังเกียจทองดีใช่ไหมคะคุณไม่ต้องกังวลนะถ้าผมรักใครแม่ผมเขาก็รักด้วยบางคนเรียกฉันว่าคนกินผัวแต่คิดว่าฉันสนใจหรอก็แค่ต่อไปนี้พอกันทีความรักโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะทางนี้ทำตามที่บอกรับรองจะเป็นดาราสัญญาแล้วนะคะจ้ะถ้าผู้ชายพวกนั้นมันทำให้ความฝันของฉันเป็นจริงมีหรอที่ฉันจะไม่เอามึงเป็นหนึ่งวงการละครมึงบอกจะให้กูเป็นนางเอกไงแล้วมึงก็มาหลอกฟันกูไหนคะแกแค่บทคนใช้กูยังไม่ได้เล่นเลยที่มึงกับกูเอากันเนี่ยก็วินวินเปล่าอยากเป็นนางเอกเหรอคนอย่างมึงเนี่ยก็เป็นแค่พิตตี้ขายชุดว่ายน้ำอ่ะดิยี่ทองดีฉันไม่อยากได้ยินชื่อนี้ฉันอยากมีชื่อใหม่ฉันอยากมีชีวิตใหม่ชีวิตที่ใครๆต้องหันมามองฉันพอดีเจ้านายของผมเขาสนใจแล้วก็อยากรู้จักกับคุณไม่ทราบว่าคุณทองดีพอจะมีเวลาว่างไปพบท่านของผมไหมครับบางคนมองว่าฉันร้ายบางคนด่าว่าฉันเลวบางคนก็ว่าฉันแรดอยากเห่าอะไรก็เห่าไปเถอะพวกแกหยุดผู้หญิงอย่างฉันไม่ได้ต่อไปเนี้ยเธอจะมีทุกอย่างที่เธออยากมีและเธอก็จะได้ทุกอย่างที่เธออยากได้ในที่สุดชีวิตฉันก็มาไกลเกินกว่าที่ใครจะคิดมาถึงวันนี้วันที่ฉันไม่ใช่อีทองดีเพราะต่อจากนี้ทุกคนต้องเรียกฉันว่าทองประกา